นะครับพบกับช่องทำเกษตรพอกินใช้นะครับวันนี้ประเพณีแข่งเรือยาวไหลเรือไฟนะครับของอำเภออากาศมวยจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้คืนวันเพ็ญเดือน10นะครับไหลเรือไฟวันนี้พิธีกำลังจะเริ่มนะครับพอดีผู้สัญญาณจากยิ่งใหญ่อลังการครับบ้านผมนะครับอากาศอำนวยลำน้ำยามครับนี่คือลำน้ำยามนะเรือไฟเรือไฟของคุ้มวัดต่างๆครับรูปนี้ครับรูปนี้อันนี้คือเรือไฟของคุ้มวัดต่างๆแล้วก็หน่วยงานครับนี่คือดั้งเดิมเลยนะครับอันนี้คือต้นตำรับการไหลเรือไฟเลยนะครับวิธีการขอขมาลำน้ำยามนะครับแล้วพ่อเจ้าแม่ลำน้ำยามสัญญาณพูดแล้วจบแล้วก็จะเริ่มปล่อยเรือไฟลำแรกนะครับหมูก็ไม่ทำคลิปก็ตอนกลางวันก็แข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระเทพกลางคืนก็จะมีไหลเรือไฟนะครับรอสักครู่นะครับจะมีคลิปต่อไปนะครับตรงสายก็เริ่มจะปล่อยแล้วครับ